สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เราจะพามาชม SR-71 Blackbird เครื่องบินที่ได้ชื่อว่าบินได้เร็วที่สุดในโลกกันค่ะและเมื่อภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โลกเข้าสู่สงครามเย็นซึ่งแบ่งออกเป็นสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตและประเทศมหาอำนาจทั้งสองได้เพิ่มความเข้มข้นของการทำสงครามจารกรรมเพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูลให้เพิ่มมากขึ้นสหรัฐอเมริกาพัฒนาเครื่องบินจารกรรมที่ออกแบบมาเพื่อให้บินได้ในระดับความสูงที่สูงซึ่งก็คือเครื่องบินลาดตระเวน U-2 เพื่อเก็บข้อมูลภาพในน่านฟ้าโซเวียตโดยตัดสินว่าการใช้เครื่องบินสอดแนมที่บินในระดับความสูง 70,000 ฟุตหรือ 21 กิโลเมตรจะไม่สามารถตรวจจับได้โดยเทคโนโลยีเรดาร์ที่สหภาพโซเวียตมีอยู่อย่างไรก็ตาม CIA ตัดสินว่า U-2 จะไม่เป็นประโยชน์สำหรับการจารกรรมในระยะยาวในอนาคตเนื่องจากความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของสหภาพโซเวียตจะดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นพวกเขาจึงเรียกร้องให้มีการพัฒนาเครื่องบินสอดแนมใหม่ที่สามารถบินได้ในระดับความสูงที่สูงขึ้นและเร็วกว่า U-2 CIA ต้องการความเร็วในการบินที่ 3.5 มัคในระดับความสูง 90,000 ฟุตหรือ 27 กิโลเมตรและมีค่า RCS ที่ต่ำหากคุณดูที่ตารางในวิดีโอคุณจะเห็นว่าขีดจำกัดการสกัดกั้นของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน SA-2 ที่ใช้ในสหภาพโซเวียตในขณะนั้นมีความเร็ว 3.2 มัคที่ 80,000 ฟุตกล่าวอีกในหนึ่ง CIA ตัดสินว่าหากเครื่องบินสอดแนมบินด้วยความเร็ว 3.5 มัคที่ 90,000 ฟุตมันจะไม่ถูกสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ SA-2 ของโซเวียตตามการคาดการณ์ของ CIA เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 1960 มีเหตุการณ์ที่เครื่องบินลาดตระเวน U-2 ถูกยิงโดยขีปนาวุธ SA-2 จำนวน 3 ลำในน่านฟ้าของโซเวียตในขณะเดียวกัน Kelly Johnson ซึ่งเป็นหัวหน้าทีม Skunk Works ของ Lockheed Martin ซึ่งพัฒนา U-2 และในปี 1956 ไม่นานหลังจาก U-2 ได้รับการพัฒนาเขาได้เสนอเครื่องบินกระสวยอวกาศใหม่ที่มีชื่อว่า CL-400 ซึ่งความสามารถของระดับการบินอยู่ที่ 2.5 มัคระดับความสูง 99,000 ฟุตประมาณ 30 กิโลเมตรโดยใช้ไฮโดรเจนเหลวเครื่องบินลำนี้เสนอให้เป็นเครื่องบินใหม่เพราะความเข้าใจผิดของ CIA เกี่ยวกับโรงงานไฮโดรเจนเหลวของสหภาพโซเวียตซึ่งถ่ายโดยเครื่องบินลาดตระเวน U-2 เนื่องจากสหภาพโซเวียตมีความตั้งใจที่จะพัฒนาเครื่องบินลำใหม่ที่สามารถบินไปมาในอวกาศได้อย่างไรก็ตามโครงการ CL-400 ก็ต้องถูกยกเลิกไปในที่สุดเนื่องจากความเสี่ยงและที่เน้นก็คือปัญหาด้านต้นทุนของการใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนการออกแบบของ CL-400 นำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินลาดตระเวน SR-71 ในภายหลังหลังจากนั้น CIA ขอให้ Convair และ Lockheed Martin ส่งข้อเสนอการออกแบบสำหรับการพัฒนาเครื่องบินลาดตระเวนระดับความสูงใหม่และโครงการ Oxcart ก็ได้เริ่มต้นขึ้นConvair ได้เสนอเครื่องบินชื่อ Kingfish ที่สามารถบินได้ที่ระดับความสูง 38 กิโลเมตรด้วยความเร็วสูงสุดที่ 3.25 มัคส่วน Lockheed Martin เสนอ A-12 ด้วยระดับความสูง 30 กิโลเมตรและความเร็วสูงสุดที่ 3.2 มัคและสุดท้าย A-12 ที่เสนอโดย Lockheed Martin ก็ได้รับเลือกจากคณะกรรมการซึ่งมี CIA กระทรวงกลาโหมและกองทัพอากาศมีการผลิตและใช้งาน A-12 จำนวน 13 ลำโดยใช้ในภารกิจลับของ CIA และกองทัพอากาศสหรัฐได้พัฒนา SR-71 Blackbird โดยปรับปรุงมาจาก A-12 เป็นที่ทราบกันดีว่าความเร็วสูงสุดอย่างเป็นทางการของ SR-71 Blackbird คือ 3.32 มัคที่บันทึกในปี 1976 และมีการบันทึกอย่างไม่เป็นทางการคือ 3.5 มัคที่ทำในขณะที่หลบหลีกการสกัดกั้นจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศในลิเบียส่วนระดับความสูงในการใช้งานคุณลักษณะที่สำคัญอีกประการหนึ่งของ Blackbird คือการออกแบบให้มีระดับความสูงสุดที่ 27 กิโลเมตรแต่เป็นที่ทราบกันดีว่าโดยทั่วไปแล้วมันถูกใช้ที่ระดับความสูง 21-26 กิโลเมตรและเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่อุณหภูมิพื้นผิวของเครื่องบินเพิ่มขึ้นจาก 240 องศาเป็น 330 องศาโดยเฉลี่ยเนื่องจากความเร็วที่มหาศาลดังกล่าว Blackbird จึงใช้ไทเทเนียม 85% และมีการใช้สีดำพิเศษและด้วยความเร็วสูงระดับความสูงที่สูงและความร้อนเหล่านี้เป็นสภาวะที่รุนแรงมากสำหรับนักบินดังนั้นนักบินจึงต้องสวมชุดพิเศษเช่นชุดอวกาศและ SR-71 ก็มีรูปลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเพื่อลดค่า RCS
รูปลักษณ์ของลำตัวเครื่องบินถูกสร้างขึ้นในรูปทรงลักษณะชาย หากคุณดูวิดีโอคุณสามารถเห็นภาพด้านหน้าของ SR-71 ดังที่แสดงให้เห็นในภาพโครงสร้างของเครื่องบินที่บางลงและกว้างขึ้นเมื่อแผ่ออกไปด้านข้างหรือที่เรียกว่าแบบชายนอกจากนี้สำหรับส่วนต่างๆของเครื่องบินที่เป็นสีดำในภาพยังใช้วัสดุคอมโพสิตพลาสติกที่มีความแข็งแรงสูงเพื่อลดค่า RCS อย่างไรก็ตาม SR-71 ไม่ได้ถูกเรียกว่าเครื่องบินล่องหนขณะที่ SR-71 ได้รับการออกแบบเพื่อลดค่า RCS และถึงแม้ว่าค่า RCS จะลดลงแต่เป็นเพราะปัญหาคือเรดาร์ตรวจจับได้ง่ายเนื่องจากความร้อนที่เกิดจากเครื่องยนต์ที่ใช้ใน SR-71 ก็ใช้แบบใหม่ที่ไม่เคยใช้มาก่อนเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ J58 ของ Pratt & Whitney แต่เมื่อเกิดปัญหาที่ความเร็วที่สูงกว่า 2.4 มัคทีมงาน Skunk Works ได้พัฒนาเครื่องยนต์แนวคิดใหม่ที่เรียกว่าเครื่องยนต์ Turbo Ramjet ซึ่งรวมเข้ากับเครื่องยนต์ Ramjet เราได้อธิบายเกี่ยวกับเครื่องยนต์ Scramjet ในคลิปวิดีโอเรื่องขีปนาวุธ Hypersonic หรือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงท่านผู้ชมสามารถชมเรื่องราวนี้จากคลิปวิดีโอที่แล้วได้ค่ะเครื่องยนต์ Ramjet เป็นเครื่องยนต์ที่จุดเชื้อเพลิงโดยการอัดอากาศจากโซนิกบูมที่เกิดขึ้นเมื่อมันทะลุผ่านความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้เทอร์โบแฟนSR-71 Blackbird ยังใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน J58 จนกว่าจะเกินความเร็ว 2.2 มัคในการบินแต่หลังจากนั้นก็จะใช้วิธี Ramjet ที่ใช้อากาศเข้ามาด้วยความเร็วสูงเพื่อเผาผลาญเชื้อเพลิงให้ถึงความเร็ว 3 มัคในการสร้าง Ramjet Effect เครื่องยนต์ของ SR-71 มีรูปร่างที่โดดเด่นโดยมีสไปค์แหลมที่ด้านหน้าของเครื่องยนต์เพื่อควบคุมการไหลของอากาศเชื้อเพลิงที่ใช้ใน SR-71 ก็จุดไฟติดที่อุณหภูมิสูงเช่นกันโดยเชื้อเพลิงที่ใช้เรียกว่า JP7 ซึ่งมีความร้อนสูงถ้าหากคุณดูในภาพยนตร์ดูเหมือนว่าเชื้อเพลิงที่ไหลออกมาจากเครื่องบินจะติดไฟได้ง่ายเมื่อจุดไฟแต่เชื้อเพลิงเจ็ตของจริงมีจุดว้าร์ปไฟสูงที่ไม่ติดไฟได้ง่ายและ SR-71 มีที่นั่ง2ตำแหน่งนักบินนั่งอยู่ด้านหน้าและผู้ควบคุมที่ควบคุมระบบลาดตระเวนเรดาร์และระบบนำทางนั่งที่เบาะหลังสำหรับความสามารถในการลาดตระเวนกล้องที่ติดตั้งบน SR-71 มีความละเอียดที่สามารถแยกแยะลูกกอล์ฟจากระดับความสูง 24 กิโลเมตรเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสามารถถ่ายภาพที่กว้าง 260,000 ตารางกิโลเมตรทุกชั่วโมงความยาวของฟิล์มที่ใช้ในกล้องที่ติดตั้งบน SR-71 นั้นมีความยาวถึง 3.2 กิโลเมตร SR-71 ได้ปฏิบัติภารกิจ 3,551 ครั้งจนกระทั่งปลดประจำการในปี 1990 และในช่วงสงครามเวียดนามได้มีการกล่าวกันว่าถูกโจมตีโดยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ SA-2 ประมาณ 800 ลูกแต่ไม่มีขีปนาวุธแม้แต่ลูกเดียวที่โดน SR-71และถึงแม้ว่าจะปฏิบัติการในสนามรบต่างๆไม่ว่าจะเป็นในตะวันออกกลางแอฟริกาอเมริกากลางและอเมริกาใต้มันไม่เคยถูกขีปนาวุธยิงสกัดกั้นแม้แต่ครั้งเดียวและว่ากันว่าเป็นไปได้ที่จะหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นขีปนาวุธโดยการบินด้วยความเร็วสูงในขณะที่ตรวจพบโดยขีปนาวุธเท่านั้นเนื่องจากประสิทธิภาพของดาวเทียมสอดแนมและUAV เพิ่มขึ้นตลอดในช่วงทศวรรษ 1980 จึงทำให้ต้องปลดประจำการในที่สุดในปี 1990 ในปี 1989 เสนาธิการกองทัพอากาศสหรัฐให้การต่อหน้ารัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐว่า SR-71 ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปเนื่องจากความสามารถของดาวเทียมสอดแนมที่เพิ่มมากขึ้นความเสี่ยงที่จะถูกสกัดกั้นโดยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศของโซเวียต SA-5 รุ่นใหม่และต้นทุนการดำเนินงานมหาศาลอันที่จริง SR-71 มีค่าใช้จ่ายในการใช้งานประมาณ $100,000 ต่อชั่วโมงและข้อเสียเปรียบคือต้องใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ในเรื่องการซ่อมบำรุงเนื่องจากความเสียหายต่อวัสดุภายนอกจากการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงหลังจากนั้นได้มีการประกาศแผนการพัฒนา SR-72 โดยใช้เครื่องยนต์ไฮเปอร์โซนิกแต่เครื่องบินสอดแนมยุคใหม่มีความเป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นเครื่องบินล่องหนไร้คนขับ RQ-180 ที่กำลังพัฒนาโดย Northropและตามรายงานล่าสุดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนได้มีภาพถ่ายที่สันนิษฐานว่าเป็น RQ-180 ถ่ายใน Area 51 เป็นที่ทราบกันดีว่ากองทัพสหรัฐกำลังพิจารณาที่จะปลดประจำการ RQ-4 Global Hawk ภายใน 1-2 ปี ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญทางทหารคาดว่า RQ-180 จะกลายเป็นทรัพย์สินทางยุทธศาสตร์ใหม่ในอนาคตอันไกล
ขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมยังสามารถเป็นผู้สนับสนุนช่องเพื่อช่องสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยโอนผ่านเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ